เมืองใต้พิภพครั้งหนึ่งยังมีอัศวินหนุ่มผู้หนึ่งเป็นชาวเมืองบริสเบนชายผู้นี้เป็นหนุ่มเจ้าสำราญชอบเสพสุราและสนุกสนานเฮฮากับพวกเพื่อนๆอยู่เป็นนิดวันหนึ่งเขาดื่มเหล้าอย่างหนักกับพวกเพื่อนๆที่ใต้ต้นโอ๊กอันเป็นต้นไม้ใหญ่เก่าแก่แผ่กิ่งก้านสาขาอยู่ใกล้ๆบ้านของเขาเมื่ออัศวินหนุ่มเริ่มเมามายก็ถึงกับเพื่อนๆต้องช่วยกันหามไปนอนแล้วปล่อยให้นอนอยู่อย่างนั้นก่อนขณะที่พวกตนไปชำระล้างเท้าพอหัวถึงหมอนเจ้าอัศวินหนุ่มก็หลับเป็นตายขณะที่หลับอยู่นั้นก็ได้ฝันไปว่าได้มีชาย2 คนสวมเสื้อผ้าสีม่วงคุกเข่าอยู่ข้างๆบอกให้รู้ว่าราชาแห่งนครไร้เงาได้ส่งคนทั้ง2มารับไปเข้าเฝ้าเมื่ออัศวินหนุ่มได้ยินเช่นนั้นก็ลุกขึ้นโดยไม่รู้สึกตัวจัดแจงเสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วตามคนทั้ง2ไปถึงประตูก็แลเห็นมีรถเทียมม้าขาวตัวหนึ่งจอดคอยอยู่พร้อมมีคนรับใช้ยืนเข้าแถวอยู่2 ข้างละ5 คนเมื่อคนเหล่านั้นพยุงอัศวินหนุ่มให้ขึ้นรถแล้วรถก็ขับออกทางประตูสวนโดยผ่านโพรงต้นโอ๊กที่ทะลุเป็นช่องอัศวินหนุ่มเห็นแล้วก็อดแปลกใจไม่ได้แต่ก็ไม่กล้าพูดสังเกตเห็นว่ารถนั้นผ่านภูเขาผ่านแม่น้ำผ่านต้นไม้ผ่านถนนแต่ละแห่งล้วนเป็นที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งสิ้นต่อไปอีกไม่กี่ไมล์ก็มาถึงกำแพงเมืองเหนือประตูเมืองมีอักษรสีทองเขียนไว้ว่าราชธานีแห่งนครไร้เงาเมื่อรถผ่านประตูเมืองเข้าไปนายทหารคนหนึ่งก็ร้องตะโกนขึ้นว่าสวามีของราชธิดามาถึงแล้วก็พาอัศวินหนุ่มไปพักยังห้องโถงห้องหนึ่งซึ่งมีดอกไม้ผลไม้มากมายวางอยู่บนโต๊ะทั้งยังมีเครื่องดื่มวางเรียงรายอยู่มากมายเช่นกันขณะที่กำลังตื่นตะลึงอยู่นั้นก็มีเสียงขานว่าอัครมหาเสนาบดีมาถึงแล้วอัศวินหนุ่มยืนขึ้นต้อนรับทักทายกันไปตามมารยาทท่านผู้นั้นบอกว่าพระราชาโปรดให้มารับอย่างเดินไกลเพื่อจะยกเจ้าหญิงราชธิดาให้อัศวินหนุ่มตอบว่าจะเป็นไปได้อย่างไรที่คนยากไร้คุณค่าอย่างตนจะได้รับเกียรติถึงเพียงนั้นคนทั้ง2พูดคุยกันขณะเดินไปยังท้องพระโรงต้องผ่านห้องที่มีทหารอยู่เต็มไปหมดในบรรดาทหารเหล่านั้นอัศวินหนุ่มก็ได้เห็นเพื่อนเก่าที่เคยร่วมวงเล่าด้วยกันคนหนึ่งแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปทักได้แต่เดินตามอัครมหาเสนาบดีเข้าไปเฝ้าพระราชาทั้งประหม่าทั้งตกใจไม่กล้าเงยหน้าขึ้นจนคนที่เฝ้าอยู่เตือนให้ถวายคำนับพระราชาตรัสขึ้นว่าพ่อของเจ้ามิได้ดูหมิ่นบ้านเมืองของเราว่าเป็นเมืองเล็กและได้สัญญาว่าจะให้เจ้าแต่งงานกับลูกสาวเราอัศวินหนุ่มได้แต่คุกเข่าอยู่อย่างนั้นไม่กล้าทูลอะไรครู่ต่อมาจึงได้กลับไปยังที่พักระหว่างนั้นตนก็ได้พยายามนึกว่าพ่อของตนไปตกปากรับคำกับพระราชาได้อย่างไรในเมื่อพ่อของตนนั้นไปรบศึกอยู่ทางพรมแดนด้านเหนือแล้วถูกจับเป็นเฉลยหรือว่าพ่อได้มีคนช่วยชีวิตเอาไว้และไปทำสัญญาในระหว่างที่อยู่ในดินแดนอันไกลโพ้นนั้นในคืนนั้นก็ได้มีการตระเตรียมงานอภิเษกสมรสบรรยากาศมีแต่ความสนุกสนานรื่นเริงมีบรรดาหญิงสาวมาชวนคุยมากมายในระหว่างนั้นเองก็ได้มีชาย3 คนเข้ามาหาอัศวินหนุ่มแจ้งให้ทราบว่าตนได้รับแต่งตั้งให้เป็นคนสนิทของเจ้าอัศวินหนุ่มชายหนุ่มก็ก้าวออกไปหาชายคนหนึ่งในนั้นแล้วถามว่าชื่อวิลเลียมใช่ไหมชายนั้นรับคำจึงจับมือพลางเท้าความถึงมิตรภาพแต่หนหลังแล้วถามถึงเพื่อนอีกคนว่าอยู่ที่นั่นด้วยหรือไม่
ก็ได้คำตอบว่าอยู่มีตำแหน่งสูงด้วย ขณะที่พูดคุยกันก็ได้มีผู้มาเชิญตัวอัศวินหนุ่มไปยังพระราชวังชั้นในเมื่อผ่านเข้าไปถึงข้างในม่านที่อยู่ตรงหน้าก็แหวกออกเผยให้เห็นสาวรุ่นราว14 ปีซึ่งนั่นก็คือเจ้าหญิงผู้ทรงโฉมงามพิธีเสกสมรสได้ผ่านพ้นไปพร้อมทั้งมีงานฉลองอย่างหรูหราชีวิตความเป็นอยู่ของอัศวินหนุ่มก็เป็นไปอย่างเจ้าชายเป็นราชบุตรเขยความสนุกอย่างสำคัญในขณะนั้นก็คือเข้าป่าล่าสัตว์และพระราชาก็มักจะชวนให้ไปล่าสัตว์ด้วยกันที่ภูเขาหลังเต่าอยู่บ่อยๆวันหนึ่งขณะเดินทางกลับจากล่าสัตว์ก็ได้ทูลถามพระราชาเมื่อวันอภิเษกสมรสพระองค์ตรัสว่าเป็นความปรารถนาของพระบิดาของข้าที่จะให้ข้าพระองค์ได้เสกสมรสกับเจ้าหญิงก็บิดาของข้าพระองค์ได้พ่ายแพ้ศึกที่พรมแดนด้านเหนือแล้วก็ไม่ได้ข่าวคราวเลย17 ปีมาแล้วถ้าพระองค์ทรงทราบที่อยู่ของบิดาของข้าแล้วข้าพระองค์ใคร่ทูลขออนุญาตไปเยี่ยมท่านบ้างเราได้ข่าวพ่อของเจ้าบ่อยๆไม่จำเป็นต้องเดินทางไปหาพ่อของเจ้าด้วยตัวเองส่งจดหมายไปหาก็ได้ดังนั้นเขาจึงได้เขียนจดหมายส่งไปพร้อมกับข้าวของไม่ช้าก็ได้รับคำตอบจากพ่อของอัศวินหนุ่มซึ่งถามอะไรต่ออะไรเกี่ยวกับญาติพี่น้องตลอดจนอาชีพของลูกชายแต่ไม่ได้แสดงว่าอยากให้ลูกชายไปหาอยู่มาวันหนึ่งเจ้าหญิงได้ถามสวามีว่าอยากจะรับราชการบ้างหรือไม่อัศวินหนุ่มก็บอกว่าตนเองไม่มีความรู้ความสามารถเพราะไม่เคยทำราชการมาเลยเจ้าหญิงทรงรับปากว่าจะช่วยแล้วก็ทรงหาโอกาสทูลพระราชาพระราชาตรัสว่าดินแดนทางตอนใต้เจ้าเมืองแก่แล้วใช้การอะไรไม่ได้อยากให้อัศวินหนุ่มไปแทนอัศวินหนุ่มถวายคำนับรับองค์การพระราชาพร้อมทั้งชื่นชมยินดีที่คนจรจัดอย่างตนมีเกียรติได้รับแต่งตั้งเป็นถึงเจ้าเมืองพระราชาประทานเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆในการเดินทางทั้งยังทรงจัดให้มีการเลี้ยงส่งเป็นเกียรติอีกด้วยก่อนวันออกเดินทางตนก็ได้ทูลพระราชาว่าตนเองไม่ค่อยมั่นใจในอำนาจของตนฉะนั้นจึงอยากทูลขอเพื่อนทั้ง2 คนไปด้วยเห็นว่าไปเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ฝ่ายยุติธรรมกับการคลังพระราชาก็ประทานอนุญาตทั้งยังทรงแนะนำเรื่องอื่นๆอีกหลายประการพอถึงวันออกเดินทางพระราชาตรัสว่าดินแดนนั้นอุดมสมบูรณ์ผู้คนก็กล้าหาญและเจริญรุ่งเรืองเจ้าจงปกครองคนเหล่านั้นด้วยความเมตตากรุณาเถิดส่วนพระราชินีตรัสแก่เจ้าหญิงว่าสวามีของลูกน่ะชอบดื่มจึงมักทำอะไรรุนแรงหน้าที่ของภรรยาต้องยอมอยู่ใต้อำนาจสวามีและมีใจเมตตาปฏิบัติต่อเขาให้ดีๆแม่จะได้ไม่กังวลที่จริงเมืองก็อยู่ไม่ไกลนักเดินทางวันเดียวก็ถึงแต่พอลูกจะจากไปแม่ก็น้ำตาพานจะไหลเสียให้ได้จากนั้นอัศวินหนุ่มกับเจ้าหญิงจึงทูลลาแล้วออกเดินทางและก็ถึงที่หมายในตอนเย็นวันนั้นนั่นเองพอจัดแจงทุกอย่างเรียบร้อยเข้าที่ดีแล้วก็พยายามทำความคุ้นเคยกับผู้คนกับขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นและได้ช่วยบรรเทาทุกข์ร้อนให้ราษฎรส่วนเพื่อนของอัศวินหนุ่มทั้ง2 คนนั้นได้รับความไว้วางใจให้จัดการกับปัญหาต่างๆในการบริหารบ้านเมืองช่วงเวลา20 ปีการปกครองและการบริหารบ้านเมืองดีขึ้นอย่างเห็นหน้าเห็นหลังพวกราษฎรเห็นคุณงามความดีของอัศวินหนุ่มถึงกับสร้างอนุสาวรีย์เพื่อเป็นเกียรติพระราชาเองก็ประทานที่ดินและยศถาบรรดาศักดิ์ได้เลื่อนชั้นได้ดำรงตำแหน่งสูงในราชการลูกๆของอัศวินหนุ่มก็พลอยได้ดีไปด้วยคือลูกชาย2 คนก็ได้ตำแหน่งราชการ ส่วนลูกสาว2 คนก็ได้แต่งงานกับพวกราชตระกูล
เป็นอันว่าไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะเสียความยิ่งใหญ่ของอัศวินหนุ่มแต่แล้วในยุคนั้นเองก็ได้เกิดภัยพิบัติมีพวกต่างเมืองยกทัพบุกรุกเข้ามาเขตปกครองของอัศวินหนุ่มพระราชาโปรดให้เพื่อนของอัศวินหนุ่มยกพลขับไล่ฆ่าศึกทันทีแล้วเพื่อนอัศวินหนุ่มก็ได้ยกพลออกไปด้วยความมั่นใจแต่ก็ถูกฆ่าศึกตีแตกกระเจิงต้องหนีเอาชีวิตรอดปล่อยให้ฆ่าศึกเข้าปล้นเมืองแล้วถอยกลับไปอัศวินหนุ่มเลยต้องจับเพื่อนเข้าคุกแล้วทูลถามพระราชาว่าจะโปรดให้ลงโทษอย่างไรพระราชาทรงยกโทษให้แต่เพื่อนของอัศวินหนุ่มก็เกิดล้มเจ็บและตายในเดือนนั้นนั่นเองและอีก2-3 วันต่อมาเจ้าหญิงก็เกิดประชวรและสิ้นพระชนม์ไปอีกอัศวินหนุ่มรู้สึกโศกเศร้าเป็นที่สุดถึงกับลาออกจากตำแหน่งเจ้าเมืองและเดินทางกลับเมืองหลวงพร้อมด้วยพระศพของเจ้าหญิงบรรดาประชาชนต่างพากันมาแสดงความเศร้าโศกเสียใจและถ้าทำได้ก็จะขัดขวางให้ได้ไม่ให้ทรงจากไปเลยทีเดียวพระราชากับพระราชินีทรงเครื่องไว้ทุกข์มาคอยอยู่ก่อนแล้วตั้งแต่ขบวนพระศพยังมาไม่ถึงเมืองและได้ทำพิธีฝังอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติที่ทางด้านทิศตะวันออกของเมืองส่วนอัศวินหนุ่มยังคงอยู่ในเมืองหลวงต่อไปในฐานะเดิมซึ่งออกจะมีอิทธิพลมากจนพระราชารู้สึกไม่สบายพระทัยเพราะมีคำทำนายว่าบ้านเมืองจะประสบความวิบัติผู้คนพลเมืองจะถูกกวาดล้างทางนี้อาจเป็นการกระทำของคนต่างด้าวคำทำนายนี้มุ่งไปที่อัศวินหนุ่มโดยตรงทางที่ดีก็คือจะต้องยับยั้งการกระทำของเขาไว้ดังนั้นวันหนึ่งจึงโปรดให้เข้าเฝ้าแล้วตรัสว่าเราน่ะได้เกี่ยวดองกันมาตั้งนานกว่า20 กว่าปีแล้วถึงแม่ลูกสาวเราจะไม่ได้มีชีวิตอยู่กับเจ้าไปจนแก่เฒ่าก็ตามส่วนลูกๆของเจ้าพระราชินีก็ได้ช่วยดูให้อันหนึ่งเจ้าก็จากบ้านมานานหลายปีเจ้าจะกลับไปเยี่ยมบ้านพบปะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสัก3 ปีก็ได้นะส่วนลูกๆของเจ้าก็ไม่ต้องห่วงหรอกเราจะดูแลให้เอง3 ปีเท่านั้นแล้วเจ้าค่อยกลับมาเอ๊ะก็ที่นี่ไม่ใช่บ้านของข้าพระองค์หรือพระเจ้าค่ะแล้วจะให้ข้าพระองค์ไปที่ไหนอีกเขาทูลถามอย่างฉงนสงสัยพระราชาตรัสพลางทรงแย้มพระสวนว่าเจ้าน่ะเป็นมนุษย์นะถิ่นกำเนิดของเจ้าไม่ได้อยู่ที่นี่ได้ยินถ้อยคำนี้ก็ถึงกับเป็นลมหน้ามืดสิ้นสติไปพักใหญ่เมื่อฟื้นขึ้นมาก็ค่อยๆนึกถึงความเป็นมาในอดีตแล้วก็น้ำตาไหลขออนุญาตพระราชาเดินทางกลับบ้านที่นอกพระราชวังก็ได้มีเจ้าหน้าที่แต่งชุดสีม่วง2 คนคนเดิมที่เคยมารับเมื่อหลายปีก่อนพร้อมด้วยยานพาหนะคอยอยู่แล้วแต่ขากลับคราวนี้เป็นเกวียนเทียมวัวและไม่มีใครอื่นอีกหนทางที่ผ่านไปก็เหมือนเดิมแต่คราวนี้เจ้าหน้าที่ทั้ง2ไม่ค่อยเอาใจใส่สักเท่าไหร่นักถามอะไรก็ไม่ตอบได้แต่ผิวปากเล่นในที่สุดก็มาถึงโพรงต้นโอ๊กที่พอผ่านพ้นไปก็จำได้ว่าเป็นหมู่บ้านของตนเองเจ้าหน้าที่ได้ให้เขาลงเดินขึ้นบันไดไปข้างหน้าและอัศวินหนุ่มก็ตกอกตกใจเป็นอันมากที่เห็นร่างของตนนอนอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้านเลยตะลึงงงก้าวขาไม่ออกเจ้าหน้าที่เรียกชื่อดังๆตั้งหลายครั้งจึงได้ตกใจตื่นก็แลเห็นพวกคนใช้กำลังวุ่นวายอยู่ทั่วบ้านเพื่อน2 คนที่ชำระล้างเท้าก็ยังไม่เสร็จทุกอย่างเหมือนเมื่อตอนที่ตนจากไปเป็นอันว่าช่วงชีวิตในฝันนั้นกินเวลาเพียง 2-3 อึดใจเท่านั้นเมื่อตื่นขึ้นแล้วก็ได้เรียกเพื่อนให้ไปกันที่ต้นโอ๊กแล้วไปที่ช่องซึ่งตนออกเดินทางไปจากตรงนั้นไปยังดินแดนในฝันให้คนเอาขวานมาถางดูภายในลำต้นของต้นโอ๊กนั้นก็ได้เห็นทางเดินเป็นช่องโล่งตรงรากต้นไม้มีมูลพูนขึ้นดูเหมือนเป็นบ้านเป็นเมืองและภายในนั้นมีมดอยู่เต็มไปหมดนี่เองคงเป็นราชธานีที่ตนได้ไปเห็นและได้ไปอยู่ในฝัน
บนลานดินที่มีมดคอยเฝ้าอยู่ทั่วไปคงเป็นพระราชวังที่ประทับของพระราชาและพระราชินีตามทางเดินอีกแห่งหนึ่งห่างไปราว20 ฟุตเป็นกระดองเต่าเก่าๆมีตะไคร่ขึ้นหนาคงจะเป็นที่นี่ที่เรียกว่าภูเขาหลังเต่าห่างไปอีกทางหนึ่งมีมนดินเล็กๆล้อมรากต้นโอ๊กเป็นรูปลิ้นมังกรนี่คงเป็นหลุมฝังศพขององค์หญิงในฝันยิ่งดูไปก็แน่ใจว่าเมืองไร้เงาในฝันก็คือเมืองมดที่ต้นโอ๊กใกล้บ้านของตนเองนั่นเองดังนั้นจึงขอร้องเพื่อนๆอย่าไปรบกวนรังมดที่เห็นนั้นเลยคงทุกสิ่งทุกอย่างไว้อย่างเมื่อเราแรกเห็นแต่ว่าในคืนนั้นเองได้เกิดมีพายุใหญ่ทั้งลมทั้งฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนักพอรุ่งขึ้นเมื่อไปดูที่นั่นก็ปรากฏว่าไม่มีมดเหลืออยู่แม้แต่ตัวเดียวสมจริงดังคำทำนายว่าอาณาจักรจะถูกกวาดล้างหายสูญไประหว่างนั้นอัศวินหนุ่มก็ไม่ได้พบวิลเลียมเลยเป็นเวลา10 วันแล้วเมื่อใช้คนไปถามถ่ายก็ได้ข่าวว่าวิลเลียมตายเสียแล้วและเพื่อนอีกคนก็กำลังเจ็บเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็มานึกถึงความยิ่งใหญ่ของคนทั้งสองในอาณาจักรไร้เงานับตั้งแต่วันนั้นมาอัศวินหนุ่มก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเรื่องดื่มเรื่องสัมมาเลเทเมาเลิกหมดแต่ว่าอยู่ได้เพียง3 ปีก็ตายสมตามคำสัญญาที่พระราชาตรัสไว้ว่าจะได้กลับมาพบลูกอีกครั้งหลังจากเวลาล่วงเลยไป5 ปี